7 Key Success Factor ของคนสำเร็จที่คั้นออกมาจาก3ก๊กสวัสดีครับผมพันเอกดร.อัตสิทธิ์ หัสถีธรรมนะฮะผมเป็นที่ปรึกษาทางด้านการวางแผนธุรกิจนะครับเป็นโค้ชทางด้าน NLP นะฮะหรือว่า Neuro Linguistic Programming และเป็น Content Creator นะฮะในอดีตเนี่ยผมเคยเป็นข้าราชการอยู่ในกองทัพมาก่อนนะฮะปัจจุบันก็ Early Retire มานะแล้วก็มาทำอาชีพตามที่เล่าให้ฟังไปหนึ่งในเรื่องราวที่มีอิทธิพลมากในวัฒนธรรมจีนก็คือเรื่องราวของสามก๊กและถือเป็นภูมิปัญญาอันทรงคุณค่าของจีนที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในหลากหลายมิติของชีวิตเลยทีเดียวมีคำกล่าวนะฮะที่คนส่วนใหญ่พูดกันเยอะมากเลยที่บอกว่าใครที่อ่าน3ก๊กเนี่ยจบ3รอบเนี่ยครบไม่ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็มองได้2มุมนะฮะคือถ้าเกิดว่าอ่านจนแตกฉานแล้วเนี่ยแล้วเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะคนคนนั้นก็น่าจะอันตรายแล้วก็ยากที่จะคบนะเพราะพิ้วเหลือเกินนะมีเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายต่างๆที่เรียนรู้จาก3ก๊กแต่ถ้าเกิดเรามาดูอีกมุมหนึ่งนะฮะใครก็แล้วแต่ที่อ่านจนครบ3รอบหรือว่าเกิน3รอบเนี่ยแต่ว่าเอามาใช้ในทางที่ถูกนะใช้ด้วยความมีคุณธรรมก็จะกลายเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมนะฮะหรือว่ากลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอนำเสนอ7 Key Success Factor นะที่สำคัญนะที่มีอิทธิพลมากในการเป็นคนสำเร็จมาดู Key Success Factor ตัวแรกเลยนะสำหรับคนสำเร็จที่คั้นออกมาจาก3ก๊กเนี่ยอันแรกเลยก็คือเรื่อง mindset ครับคือคนสำเร็จเนี่ยอันดับแรกเลยต้องมี mindset นะที่เรียกว่า growth mindset นะฮะเพื่อที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆได้นะฮะคือพูดง่ายๆต้องเป็นนอกจากจะเป็นมี growth mindset แล้วจะต้องสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้นะฮะมีสติตลอดเวลานะฮะพอเรามีสติเนี่ยเราก็สามารถที่จะแยกอารมณ์ออกจากเหตุผลนะฮะสามารถที่จะเวลาตัดสินใจอะไรเนี่ยตัดสินใจอยู่บนเหตุผลนะไม่ใช่การตัดสินใจด้วยอารมณ์ซึ่งเราจะเห็นตัวอย่างมากมายใน3ก๊กเนี่ยที่พอตัดสินใจด้วยอารมณ์เนี่ยท้ายสุดแล้วก็นำไปสู่ความเสียหายแล้วก็ต้องมาเสียใจกับการตัดสินใจที่ใช้อารมณ์นั้นนะฮะการที่มี mindset ที่ดีเนี่ยก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีสมาธิในสิ่งที่ทำนะฮะเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ mindset ทั้งสิ้นนะครับมองโลกในแง่ดีนะฮะและที่สำคัญต้องมองในแง่ร้ายด้วยนะครับคือแน่นอนการที่เรามองในแง่บวกเนี่ยแง่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เรามองเห็นโอกาสหรืออะไรแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ว่าลืมในเรื่องมุมร้ายๆเลยนะเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะเกิดทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ร้ายเราก็ต้องมองในลักษณะที่เหมือนเป็นบริหารความเสี่ยงนะครับอีกอันหนึ่งก็คือความซื่อสัตย์ต่อตนเองนะครับคนที่จะสำเร็จเนี่ยจะต้องมีความซื่อสัตย์นะฮะความซื่อสัตย์เนี่ยจะต้องเริ่มต้นจากซื่อสัตย์กับตนเองก่อนนะฮะพอเราซื่อสัตย์กับตนเองเนี่ยมันก็จะขยายไปสู่การซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นนะฮะนี่คือเป็น mindset ที่สำคัญมากความมุ่งมั่นความตั้งใจเนี่ยโอ้โหเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยสำหรับคนสำเร็จนะฮะการมองข้ามความย่อท้อคือเห็นปัญหาเนี่ยแน่นอนมันทำให้เราต้องหนักใจแน่นอนแต่คนสำเร็จเนี่ยจะมองข้ามปัญหามองข้ามความย่อท้อพวกนี้ไปนะก้าวข้ามไปสู่ความสำเร็จจะต้องมีความอดทนนะคือเวลาล้มเนี่ยเราก็ต้องลุกขึ้นมานะฮะล้มแล้วก็ลุกขึ้นมานะฮะต้องทำอย่างนี้ได้ตลอดลุกแล้วเริ่มต้นใหม่นะหลังจากที่ล้มเหลวนะฮะการที่เราล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกเนี่ยแล้วก้าวข้ามความทุกข์ใจนะฮะก้าวข้ามอุปสรรคเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จครับนอกจากความอดทนแล้วนะฮะยังต้องมีความมุ่งมั่นนะคือบอกตัวเองอยู่เสมอว่าต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะฮะแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งนะฮะมีระเบียบวินัยในตัวเองสูงนะท่านจะเห็นว่าคนที่สำเร็จในเรื่องราวของสามก๊กเนี่ยจะต้องมีเป้าหมายนะฮะมีความมุ่งมั่นนะแล้วก็มีระเบียบวินัยนะฮะที่จะนำพาในการที่จะสู้รบหรือว่าเอาชนะศัตรูเนี่ยนะต้องใช้สิ่งพวกนี้อย่างมากเลยคือความมุ่งมั่นนะครับสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ mindset นะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
สำหรับการเป็นผู้นำที่ดีนะฮะคือจะต้องเริ่มต้นจากควบคุมตัวเองให้ได้นะการควบคุมตัวเองให้ได้ก็เกิดจากการที่เราต้องมี mindset ที่ดีนะมี growth mindset มีสติที่เข้มแข็งนะควบคุมตัวเองได้นะฮะไม่ยอมย่อท้อต่ออุปสรรคนะฮะแม้จะล้มลุกคลุกคลานมากเพียงใดก็ยังลุกขึ้นมาได้ขอยกตัวอย่างตัวละครใน3ก๊กครับเช่นหลิวเกียงโจเฉลียวนะและเสียงเซี่ยวนะคนเหล่านี้เคยเผชิญกับความล้มเหลวแล้วก็อุปสรรคต่างๆในการต่อสู้นะแต่พวกเขาเนี่ยไม่ยอมที่จะหยุดยั้งนะเขาพยายามนะฮะที่จะเรียนรู้จากความล้มเหลวเหล่านั้นแล้วก็ปรับปรุงตัวเองให้ดียิ่งขึ้นมาดู Key Success Factor นะของคนสำเร็จจาก3ก๊กตัวที่2นะคะแฟกเตอร์ตัวที่2คือภาวะผู้นำนะหรือว่า leadership นะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะในการที่จะนำตัวเองแล้วก็นำคนอื่นนะฮะคือคนที่มีภาวะผู้นำเนี่ยเราจะต้องทำตัวให้อยู่เหนือความคาดหวังของคนที่อยู่รอบข้างเรานะคือพูดง่ายต้องอยู่เหนือ above standard above average นะเราถึงจะเป็นผู้นำเขาได้นะครับจะต้องมีความกระตือรือร้นนะฮะคือ active อยู่ตลอดเวลานะใครเห็นก็โอ้นี่แหละผู้นำของเรานะแล้วก็สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะในฐานะที่ผมเคยอยู่ในกองทัพมาก่อนเนี่ยคนที่เป็นผู้นำเนี่ยจะต้องสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ครับเขาเรียกว่าเป็น role model นะฮะคือทำอะไรเราต้องการให้ลูกน้องเราทำอะไรในแบบที่ดีต่อหน่วยงานดีต่อธุรกิจหรือดีต่อองค์กรเนี่ยเราต้องทำตัวเป็นแบบอย่างก่อนนะเมื่อเขาเห็นแบบอย่างที่ดีเนี่ยเขาก็จะยึดถือแล้วก็ทำตามนะแต่ถ้าเกิดเราทำในแบบที่เป็นตัวแบบเป็นตัวอย่างที่แย่มากเลยเนี่ยก็ไม่มีใครอยากที่จะทำตามเราไปบอกเขาให้ทำแบบนี้แต่เราทำอีกอย่างเนี่ยก็ไม่มีใครที่จะเชื่อเราครับเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีความยุติธรรมครับความยุติธรรมเนี่ยสำคัญมากถ้าเกิดมีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นในกลุ่มในองค์กรในบริษัทหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิดการเรียกว่าอะไรทะเลาะเบาะแว้งกันทันทีนะเพราะฉะนั้นการเป็นผู้นำเนี่ยภาวะผู้นำเนี่ยคือการที่จะต้องมีความยุติธรรมต้องมีจุดยืนนะฮะใครทำดีเนี่ยก็ควรได้รับสิ่งตอบแทนนะใครทำไม่ดีทำผิดระเบียบหรือว่าอะไรกฎเกณฑ์ก็ต้องว่ากันไปตามกฎเกณฑ์นะก็คือความยุติธรรมสำคัญมากการรับฟังความคิดเห็นนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งของการมีภาวะผู้นำฮะเราจะต้องรับฟังความคิดเห็นมากกว่าที่จะพูดถึงเรื่องตัวเองคือพูดง่ายการเป็นผู้นำเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องเป็นนักฟังที่ดีครับไม่ว่าจะเป็นการรับฟังคำวิจารณ์นะทั้งดีแล้วก็ไม่ดีก็คือเป็นฟีดแบ็กที่จะเอามาปรับปรุงตัวนะปรับปรุงองค์กรหรืออะไรก็แล้วแต่คือต้องเป็นนักฟังที่ดีและที่สำคัญอีกประการหนึ่งนอกเหนือจากการเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับคือต้องรู้ว่าเวลาไหนควรพูดอะไรนะควรพูดตรงๆหรือว่าพูดคือพูดเป็นนะฮะไม่ใช่ว่าการพูดเป็นนี่ไม่ใช่ว่าเป็นการพูดเก่งนะผู้นำบางคนเนี่ยพูดน้อยมากแต่พูดออกมาทีเนี่ยคนฟังคนเชื่อเพราะว่าเขาพูดเป็นเขารู้ว่า timing ที่ตอนไหนควรจะพูดอะไรควรจะมีจังหวะจะโคนยังไงเนี่ยสำคัญมากคือการภาวะผู้นำคือการพูดเป็นการมีภาวะผู้นำนะฮะก็คือต้องใส่ใจในรายละเอียดนะฮะงานของผู้ใต้บัญชาของลูกน้องเนี่ยนะฮะการสนใจสิ่งเล็กๆน้อยๆสวัสดิการหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับเขานะอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์เลยนะมนุษย์เราทุกคนเนี่ยต้องการที่จะเป็นคนสำคัญในมุมของใครสักคนหนึ่งนะโดยเฉพาะในมุมของคนที่เป็นหัวหน้าคนที่เป็นเจ้านายของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะลูกน้องเราเนี่ยต้องการให้เราใส่ใจเพราะฉะนั้นภาวะผู้นำอันหนึ่งก็คือการใส่ใจในรายละเอียดนะฮะในงานของลูกน้องเราของผู้ใต้บังคับบัญชาเรานะฮะแต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะไปก้าวก่ายนะจนแบบลูกน้องลำบากใจนะหรือที่เขาเรียกว่าเป็นสไตล์แบบพวกหลงจู้พวกชอบล้วงลูกนะคือเข้าไปโอ้จุกจิกในงานทุกรายละเอียดเนี่ยอันเนี้ยการที่เป็นผู้นำอย่างเงี้ยก็จะทำให้ลูกน้องอึดอัดนะเพราะว่าเขาก็ไม่มีอิสระในการทำงานนะไม่มีอิสระในการคิดโอเคแหละเราคงจะปล่อยให้เป็นอิสระแบบ 100% ไม่ได้แต่ว่ามันเป็นความศิลปะในการที่ทำให้ลูกน้องทำงานอย่างมีความสุขด้วยความตั้งใจงานหนัก
แต่สนุกที่จะทำถ้าเกิดเราไม่ล้วงลูกมากเกินไปตามที่บอกไปนะครับผู้นำเนี่ยจะต้องมี mindset ที่ดีนะจะต้องเข้าใจตัวเองจะต้องมีสติในการที่จะเท่าทันอารมณ์ความรู้สึกตัวเองนะการที่ผู้นำเนี่ยเข้าใจตัวเองนะครับมันก็จะนำมาสู่สิ่งหนึ่งนะนั่นก็คือการเข้าใจผู้อื่นนะเข้าใจว่าลูกน้องเราแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาอะไรยังไงมีแรงจูงใจยังไงนะฮะเมื่อเราเข้าใจสภาวะพื้นฐานของลูกน้องเราของผู้ใต้บังคับบัญชาเราเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะซื้อใจเขาได้นะฮะเพราะว่าเราสามารถที่จะเข้าใจเขาแล้วก็เมื่อเราเข้าใจเขาลูกน้องก็จะเชื่อถือเราชื่นชอบเรานะฮะฟังเราสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งของภาวะผู้นำนะก็คือความรับผิดชอบครับไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบต่อความผิดพลาดของลูกน้องนะฮะหรือว่าของหน่วยงานเนี่ยคือบางทีหัวหน้าไม่ได้ทำหรอกนะผู้นำไม่ได้ทำหรอกแต่ลูกน้องทำผิดพลาดคนที่เป็นผู้นำเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่านั้นอยู่ในความดูแลของเรานะฮะเพราะฉะนั้นการเป็นผู้นำต้องไม่ปัดความรับผิดชอบครับคือผู้นำบางคนเนี่ยจะรับแต่ชอบอย่างเดียวผิดผมไม่รับให้ลูกน้องรับไปอันนี้ไม่ได้ท้ายสุดแล้วลูกน้องก็จะไม่เชื่อคุณนะทุกคนก็จะหนีหายหมดถ้าเกิดว่าผู้นำคนนั้นจะเอาแต่ชอบอย่างเดียวผิดฉันไม่เอานะอะไรประมาณนั้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งของการเป็นภาวะผู้นำคือต้องรู้จักคำว่าโคนันทวิสารครับนะโคนันทวิสารเนี่ยก็หมายกับว่าคนเนี่ยชอบการที่ยกย่องชอบการที่ชื่นชมชอบการสรรเสริญเยินยอนะแต่ว่าต้องเป็นด้วยความจริงใจนะถ้าเกิดเราชมเราชื่นชมเรายกย่องเขาด้วยความไม่จริงใจเนี่ยเดี๋ยวท้ายที่สุดมันจะย้อนกลับมาทำลายเราเองนะเพราะฉะนั้นเวลาลูกน้องทำอะไรสำเร็จเนี่ยก็ต้องชื่นชมก็ต้องปูนบำเหน็จนะรางวัลนะซึ่งสิ่งเนี้ยเหมือนโจโฉใช่ไหมเวลาใครทำอะไรสำเร็จเนี่ยก็จะให้รางวัลนู่นนี่นั่นเป็นตำแหน่งทรัพย์สินเป็นเงินทองไปนะฮะเพราะคนเราเนี่ยทุกคนเนี่ยชอบที่จะได้รับการยกย่องคือเรามีความเป็นโคนันทวิสาอยู่ในตัวทุกคนครับหลักการของผู้นำอีกอย่างก็คือนะฮะถ้าเกิดเราต้องการให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อเราอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องทำเช่นเดียวกันกับที่เราต้องการให้ผู้อื่นทำกับเราจะต้องมีความรับผิดชอบในการกระทำของตนเองนะฮะจะต้องรับผิดชอบนะรับทั้งผิดและชอบนะไม่ใช่รับแต่ชอบอย่างเดียวผิดโยนให้ลูกน้องอันนี้ไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นนะฮะบุคคลในสามก๊กนะฮะเช่นหลิวปอเอียงนะฮะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะฮะแล้วก็เวลาทำสิ่งใดเนี่ยก็จะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะฮะสร้างแรงบันดาลใจและได้รับความเคารพจากคนรอบข้างนะลูกน้องเจ้านายหรืออะไรก็แล้วแต่ Key Success Factor ตัวที่3นะฮะสำหรับคนสำเร็จใน3ก๊กก็คือการตัดสินใจนะหรือว่า making decision นะฮะคือใน3ก๊กเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสงครามการลบอะไรก็แล้วแต่นะการที่จะต้องไปยึดเมืองไปโจมตีนะฮะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะการตัดสินใจจะต้องเด็ดขาดนะจะต้องตัดสินใจอย่างเฉียบคมนี่ก็คือคนที่สำเร็จก็จะสามารถตัดสินใจในเวลาที่จะต้องตัดสินใจนะในเวลาที่มันฉุกละหุกในเวลาวิกฤตเนี่ยต้องตัดสินใจต้องทำ1 2 3 4เนี่ยจะต้องตัดสินใจได้อย่างเฉียบคมนะฮะอย่างไรก็ตามนะฮะในความเฉียบคมเนี่ยก็ต้องมีความยืดหยุ่นครับอาจจะมีการปรับได้ให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์นะครับที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะฮะการตัดสินใจนะครับนอกจากจะต้องใช้ความรู้ใช้ข้อมูลใช้อะไรมากมายนะฮะที่จะตัดสินใจได้อย่างเฉียบคมได้เฉียบขาดเนี่ยนะฮะบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องใช้สัญชาตญาณนะฮะไอ้สัญชาตญาณของการตัดสินใจเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบติ้งต่างหรือว่านึกขึ้นมาเองสัญชาตญาณเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่เกิดจากการเรียนรู้สั่งสมมาเป็นเวลานานนะเมื่อถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจเนี่ยไอประสบการณ์ที่มันเก็บไว้ในสมองเก็บไว้ในจิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะส่งสัญชาตญาณว่าเฮ้ยอันนี้เราควรจะทำไงอันนั้นเราควรจะทำไงนั่นก็คือสัญชาตญาณที่ถูกต้องเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งของการเป็นผู้นำภาวะผู้นำครับยกตัวอย่างเช่นหลิวเซียงนะฮะเป็นตัวละครที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการตัดสินใจเรื่องอะไรนะฮะก็คือตัดสินใจในเรื่องการจัดการทรัพยากรนะและกำลังที่มีอยู่เพื่อที่จะสามารถต่อสู้นะกับข้าศึกนะหรือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยในเวลา
นะฮะที่เหมาะสมเพื่อให้สามารถเอาชนะศัตรูนะอย่างมีประสิทธิภาพ Key Success Factor ของคนสำเร็จใน3ก๊กนะฮะ Factor ที่4ก็คือการวางแผนกลยุทธ์นะฮะหรือว่า strategic thinking strategic planning นะฮะคือในการที่จะวางแผนกลยุทธ์เนี่ยนะฮะก็จะต้องเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะฮะก่อนที่จะตัดสินใจใดๆก็ตามการวางแผนที่ดีเนี่ยนะฮะก็จะทำให้สามารถบรรลุเป้าหมายนะตามผลลัพธ์ที่คาดการเอาไว้ตามแผนได้ในเรื่องการวางแผนกลยุทธ์หรือว่าการคิดเชิงกลยุทธ์เนี่ยผมจะขอยกตัวอย่างนะของขงเบ้งนะอันนี้เป็นนักปราชญ์ที่เป็นรู้เก่งทั้งเรื่องการเมืองและก็การทหารนะคือขงเบ้งเนี่ยนะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากใน3ก๊กนะด้วยวิธีการที่เขาวางแผนวิธีการที่เขาคาดการเนี่ยมันดูล้ำลึกมหาศาลมากเลยนะฮะยกตัวอย่างเช่นตอนที่เขาวางแผนเอาชนะทัพเรือของโจโฉเนี่ยโดนเผากระจายเลยด้วยการคาดการข้อมูลทางด้านอุตุนิยมวิทยาหรืออะไรก็แล้วแต่นะทำให้ฝั่งของขงเบ้งเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะเอาชนะโจโฉที่มีกำลังมากมายได้แม้ว่าขงเบ้งเนี่ยจะไม่ได้เป็นนักการทหารนะฮะแต่เขามีความสามารถในการวางแผนและใช้กลยุทธ์ในการดำเนินการทั้งทางการเมืองนะแล้วก็ทางด้านการทหารนะเพราะทุกอย่างเนี่ยมันสัมพันธ์กันหมดการวางแผนนะฮะแล้วก็การวางกลยุทธ์ของขงเบ้งใน3ก๊กเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมนะของความฉลาดแล้วก็ความเชี่ยวชาญนะในการจัดการกับสถานการณ์ที่มันซับซ้อนนะในเรื่องราวของ3ก๊ก Key Success Factor ตัวที่5นะฮะสำหรับคนสำเร็จนะที่คั้นออกมาจาก3ก๊กก็คือการให้กำลังใจตนเองนะฮะสามารถสร้างแรงจูงใจที่ใช้ในการขับเคลื่อนตัวเองได้ตลอดเวลานะคือการที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องขับขันที่จะต้องต่อสู้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรต่างๆที่ทำให้เราท้อแท้อยู่ตลอดเวลานะครับคนที่เป็นผู้นำคนที่สำเร็จเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความกลัวนะแต่เขาเอาชนะความกลัวนะเพราะฉะนั้นการให้กำลังใจตนเองเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก Key Success Factor ในการที่เราจะต่อสู้ชีวิตฝ่าฟันอุปสรรคเนี่ยเราต้องเจอสิ่งที่เป็นปัญหาบางครั้งก็ทำให้เราท้อนะเราก็ต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเองมีวิธีการในการให้กำลังใจตัวเองมีวิธีการในการให้ตัวเองฮึกเหิมอยู่ตลอดเวลานะครับใน3ก๊กเนี่ยมีบุคคลหลายคนนะที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการให้กำลังใจตัวเองนะหรือว่า self motivation ยกตัวอย่างเช่นหลิวเจียนะฮะก็คือมีความมุ่งมั่นและการให้กำลังใจตนเองนะแม้ว่าเขาจะต้องเจออุปสรรคอะไรต่างๆมากมายรวมไปถึงความท้าทายทั้งหลายแหล่มากมายเลยแต่เขาเนี่ยมีความมุ่งมั่นครับและก็มีความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง Key Success Factor ตัวที่6นะฮะของคนสำเร็จจาก3ก๊กเนี่ยก็คือการสร้าง connection นะหรือว่าการสร้างสายสัมพันธ์นะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดท่านดูใน3ก๊กเนี่ยนะฮะคือการสร้างความสัมพันธ์หรือว่าการสร้าง connection การสร้างพันธมิตรนะฮะการร่วมมือกันนะจากศัตรูการมาเป็นพันธมิตรจากพันธมิตรการมาเป็นศัตรูวนเวียนอยู่เงี้ยแต่ท้ายสุดแล้วการที่เราจะทำอะไรสำเร็จเนี่ยเราต้องอาศัยความสัมพันธ์อาศัยคอนเน็กชันนะความสัมพันธ์นะคอนเน็กชันการสร้างพันธมิตรเนี่ยก็จะทำให้เกิดการซินเนจีพลังในการต่อสู้ครับนอกจากนั้นนะฮะนอกจากการสร้างคอนเน็กชันแล้วนะฮะคนสำเร็จใน3ก๊กเนี่ยก็มักจะพาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยคนที่มีความสามารถอย่างเช่นเหมือนเล่าปี่ใช่ไหมเล่าปี่เนี่ยจริงๆไม่เก่งหรอกแต่หาคนเก่งมาช่วยนะฮะเชิญขงเป้งมาเป็นที่ปรึกษามีกวนอูเป็นขุนศึกคู่ใจนะฮะเนี่ยแหละก็คือการแวดล้อมตัวเองด้วยคนที่เก่งกาจก็พาตัวเองไปสู่ความสำเร็จนะฮะเหมือนเล่าปี่นะครับพอเราอยู่แวดล้อมด้วยคนที่มีความสามารถเนี่ยก็จะมีการแบ่งปันนะฮะวิสัยทัศน์นะแบ่งปันโลกทัศน์มันก็ทำให้เรามองอะไรกว้างขึ้นฉลาดขึ้นชัดเจนขึ้นมีเส้นทางที่เดินไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้นในเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ที่จะขอยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือหลิวเจียฮะ
หลิวเจียเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสำคัญในเรื่องการสร้างความสัมพันธ์นะและการสร้างเครือข่ายพันธมิตรในสามก๊กหลิวเจียเนี่ยสร้างอำนาจของเขานะพลังอำนาจของเขาด้วยการสร้างสัมพันธภาพแล้วก็เชื่อมโยงกับผู้คนรอบข้างนะก็ทำให้เขามีพลังอำนาจในการที่จะต่อสู้ได้ครับมาดู Key Success Factor นะฮะตัวที่7นะฮะก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตครับหรือว่า lifelong learning การเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยจะทำให้เรามีข้อมูลมีความรู้นะฮะซึ่งจะทำให้เราพร้อมที่จะริเริ่มนะฮะการสรรหาสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมนะฮะการสร้างความคิดสร้างสรรค์หรือว่าการมีไหวพริบเนี่ยนะฮะไอ้สิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นจากนอกเหนือจากการมีสมองที่ดีแล้วนะฮะมันก็เกิดขึ้นจากการที่มีข้อมูลมากมายที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเองการที่เราเรียนรู้เนี่ยก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีการเปิดกว้างทางความคิดนะฮะเป็นคนที่ทำให้เราเรียนรู้จากการฟังนะฮะเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเองและก็ของผู้อื่นด้วยนะฮะตัวอย่างเรื่องนี้ก็คือหลิวเจียนะฮะคือเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการเรียนรู้นะและประยุกต์ในเรื่องความรู้ใหม่ๆในการต่อสู้เขาเสนอแนวคิดใหม่ๆนะและใช้กลยุทธ์ที่ไม่ธรรมดานะเพื่อสนับสนุนการต่อสู้ของฝ่ายเขานะฮะหรือว่าซิมาจินะฮะเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัวตามสถานการณ์มีความสามารถในการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เจอในการต่อสู้นะฮะและคนสุดท้ายก็คือหลิวเฉียงนะฮะเป็นตัวละครที่มีความตั้งใจในการพัฒนาตนเองและการเรียนรู้จากนักปราชญ์นะแล้วก็คนรุ่นพี่นะฮะสรุปนะฮะผมขออนุญาตสรุปนะฮะ Key Success Factor ทั้ง7ตัวนะฮะของคนสำเร็จใน3ก๊กอีกครั้งนะฮะ1ก็คือการมี growth mindset นะฮะแล้วก็ควบคุมตนเองได้นะฮะอันที่2คือมีภาวะผู้นำอันที่3ฮะการตัดสินใจนะฮะอันที่4นะฮะการวางแผนกลยุทธ์นะฮะแล้วก็อันที่5คือการให้กำลังใจตนเองนะฮะอันที่6การสร้าง connection และอันที่7นะฮะก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตคุณสามารถเอาเรื่องราวนะไอตัว7 Key Success Factor นะของคนสำเร็จใน3ก๊กเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะการทำธุรกิจนะหรือว่าในมิติอื่นๆของชีวิตเนี่ยไอหลัก7 Key Success Factor นะที่คั้นมาจากคนสำเร็จใน3ก๊กเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมคิดว่าเรื่องราวในวันนี้นะฮะ7 Key Success Factor นะจากคนสำเร็จนะที่คั้นออกมาจากวรรณคดี3ก๊กเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับก่อนจบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะหรือว่ากดสนับสนุนช่อง Startic Man ด้วยนะครับสุดท้ายนะครับขอให้ทุกท่านนะฮะรวยเฮงประสบความสำเร็จในทุกมิติในชีวิตครับ